เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับเป็นไม้ทองครับพยายามเหยื่อกบยางสังหารลายใบไม้ครับสีเขียวครับมานำเสนอมาลองไปดูครับลองดูกันเลยครับเอาไม้เป็นครึ่งครับวัดเลยครับดูนะครับพอดีครับพอถึงชายตะลิงหลุดพอดีครับสายประมาณ3-4 ขีดได้ครับกัดกบยางสังหารครับลายใบไม้ครับยุบไปเลยครับสัดไป3-4 ไม้ครับโดนเลยครับทิ้งตาก่อนครับสัดไปด้านข้างชายฝั่งนู้นครับหญ้าครับซัดลงไปบนหญ้าครับแล้วก็ลากลงครับ3-4 ไม้โดนเลยครับนะครับนี่ครับกรูดยางครับกรูดยางสังหารครับลายใบไม้ครับสีเขียวครับสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ครับขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยครับคลิปหน้าจะมีแรงผลักดันครับจะทำให้นาดูอีกครับเป็นไม้คลองครับคลองยาวไปนู้นครับกับไอช่อนไซส์3-4 ขีดครับสุดยอดมากครับเยี่ยมมากครับนะครับสนใจหาซื้อกันได้แล้วนะครับตามร้านอุปกรณ์ตกปลาครับเรื่องครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเยี่ยมครับกับกบยางสังหารลายใบไม้สีเขียวครับ